เลยครับตลอดเลยจังหวัดเขาก็ดีใจเนาะจังหวัดเขาก็ดีใจเนาะเพราะว่างานจังหวัดเขาแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่มาคนมาเยอะใช่ไหมมันตีตัวมันแตกกันหลังตีตัวทุกวันสมัยที่พวกเราทำกันเนาะโอ้โหไปกันหน้าคู่สมาธิกันไปถึงจังหวัดเราได้ทำ2. ศีลไมยบุญสำเร็จด้วยการสมทานรักษาศีล
สามภาวนามาทิตาตาตาปาเอวาจาเอตานาปาเอตาอยู่สาสานาเทยาติเมติโมนะมานิวันจันทร์พร้อมกันนะครับวันตามิพันเตสาปังอาปาลาทังอมาคาเมพันเตมายาปาตังโบติตพังสามิลากาตังบุญยังไมโหสาตพังสาธุสาธุอนุโมทนาอุปถัมภ์คำสุดท้ายนะครับขอวันทานน้อยในเมตตาปารามีธรรมศีลธรรมขอพระเดชคุณหลวงพ่อพระธรรมเจนาบดีนะครับเป็นงานวัดเจ้าเป็นงานมาโนสัมมังวัดEngland, but we're from India. Nice to meet you. Nice to meet you.